ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กันในช่องคามูนแชนแนลวันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมวิกิ้งวอลนะครับเราจะมาเล่นกันที่ทุน500พอยต์ที่ห้องจูเนียร์นะครับผมวันนี้เราไปกันเลยแล้วกันนะครับอยู่กันที่ด้านขวาล่างนะครับผมเดี๋ยวเราปรับกันที่ปืน10พอยต์กันเลยแล้วกันนะครับยิงมังกรฟ้าตัวแรก150มังกรปลาทองโอ้โห300 15600ครับมังกรทองเริ่มมาก็จัดกำไรกันเดือดแล้วครับทำด้วยทะเลเพลิงนะครับผมช็อตโหดจังวะเดี๋ยวเรามาดูทะเลเพลิงเราดีกว่านะครับว่าจะได้กำไรคุ้มไหมนะครับ70นัดจัดไปแล้วครับ150พอยต์ยังไง150พอยต์1ตัวโอ้โห700พอยต์ฉลามทองครับทั้งหมด 1,050 พอยต์นะครับกำไรมาแล้วโคตรเดือดอ่ะ450พอยต์ตามมาด้วยแมงกะพรุนอีกตัวนะครับอุ้ยช็อตอย่างนี้เดือดเหมือนกันนะเนี่ยจัดกันมาที่ 1,200 พอยต์นะครับผมถือว่าไม่น่าเกลียดนะได้อยู่กระเป๋าสมบัติทองนะครับเอาอันนี้แล้วกันนะครับโอ้โห50 พอยต์เวนช่วงนี้นะครับผมรู้สึกนะครับถ้าแบบอยากเล่นแบบแนวเปิดแพ็กเกจเนี่ยแนะนำนะครับไปเล่นวิกิ้งวอลดีกว่านะวิกิ้งวอลเปิดแพ็กเกจค่อนข้างที่จะดีกว่าเยอะเลยนะวิกิ้งก๊อตนี่เปิดแพ็กเกจได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่เมื่อกี้แมงกะพรุนจัดมา700พอยต์นะครับจัดว่าได้อยู่เอาอีก450พอยต์มาและสำหรับใครนะครับที่สนใจนะอยากจะเข้าร่วมหมู่บ้านโคนาของเราเนี่ยก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วได้แมงกะพรุนตัวนี้มาอีกแล้วนะครับตัวที่3ครับตัวนี้น้อยนะเพราะอย่างนี้นั่นไง300เองตัวแรกเดือดสุดนะครับทำไมของเราก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะผมตอนนี้ยิงอะไรไม่ค่อยมาแล้วผมไม่มีอะไรมาแล้วโอ้โห100เดียวได้มา100พอยต์เองนะก็ค่อนข้างที่จะทุเรศกันเลยทีเดียวเชียวนะยิง450พอยต์ตามมาด้วยแมงกะพรุนครับดอกนี้ยังไงกู้กำไรคืนได้ไหมปึ๊บได้อยู่นะตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ 3,000 นะครับเดี๋ยวเรายิงเสร็จหมดเราพอเลยละกันเวนแค่มี300พอยต์อีกไปเลยตอนนี้อัดเลยวัดครับมาไหมไม่มาเนาะโอเคมาโอเคครับผมวันนี้เราก็จบกันมาที่กำไรนะครับ 3,000 พอยต์นะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับผมดีเลยแหละทุน500ได้กำไร 3,000 แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะมากๆเลยนะครับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะไปใครไลค์แชร์เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับคุณเป็นสโมกเกอร์นี่นาสโมสรพนักงานสูบยาผมก็แค่คนธรรมดาที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เขาห้ามสูบบุหรี่และคุณก็เดินเข้ามาเพื่อหยิบบุหรี่และจุดสูบ